สวัสดีครับวันนี้ของผมต้าทีออโต้ช็อปนะวันนี้นะครับผมจะพามาดูนะครับการ DIY นะครับผมใส่ปลั๊กปลดล็อก Fortuner 2015 ถึง 2019 นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องเล่น JBL เครื่องเล่นอะไรเงี้ยใช้วิธีการเดียวกันหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมไปเริ่มแรกนะครับเราก็ต้องมีนี่ครับปลั๊กปลดล็อกก่อนนะครับจะเป็นใช้เป็นตัว28พินนะครับแบบ B ตัวนี้นะครับผมก็ในชุดก็จะประกอบไปด้วยนี่สวิตช์นะครับสวิตช์ปลั๊กปลดล็อกนะครับแล้วก็พิเศษกว่านั้นก็คือรุ่นนี้มีช่อง AV in เพิ่มเข้าไปด้วยนะครับผม wow. เดี๋ยวผมขออธิบายเพิ่มนิดนึงในส่วนของปลั๊กปลดล็อกนะตัวนี้นะครับสามารถใช้ได้ทั้ง Fortuner นะครับแล้วก็ Levo นะครับในปี 2015 นะครับถึง 2019 นะครับทุกโฉมนะครับก็คือหมายความว่าเครื่องเล่นนะครับทุกแบบนะครับตั้งแต่ปี 2015 เนี่ยถึง 2019 นะครับใช้ตัวนี้หมดเลยนะครับส่วนLevo เนี่ยวิธีการแกะนะครับแกะยังไงผมมีคลิปก่อนหน้านี้ครับของปี 2021 เนาะก็สามารถไปดูวิธีการแกะได้นะครับส่วนวิธีการติดตั้งเข้าไปเนี่ย Levo กับ Fortuner เนี่ยจะเหมือนกันหมดนะครับตำแหน่งปลั๊กเสียบนะครับจะที่เดียวกันครับจุดลงกาวเหมือนกันนะครับแล้วก็การต่อสวิตช์นี่ก็เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปดูวันนี้รถตัวอย่างของเราที่จะเอามาทำเนี่ยจะเป็นของ Fortuner นะครับผมโอเคไปเราไปดูกันโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูการถอดกันก่อนนะครับการถอดก็ไม่ยากนะครับสำหรับ Fortuner นะครับไปเรามาดูการถอดกันก็คือเริ่มต้นเราจะถอดจากคิ้วตรงนี้ก่อนนะครับผมคิ้วเล็กๆตรงนี้นะครับ Fortuner ก็ถอดเหมือนกันหมดแล้วครับก็คือถอดตั้งแต่ปี 2015 ขึ้นมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยวิธีการถอดจะเหมือนกันหมดนะครับเนี่ยเราถอดคิ้วตรงนี้ออกก่อนใช้เกียงพลาสติกนะครับกิ๊บก็จะเล็กๆหน่อยก็ถอดระวังกิ๊บหักนะฮะงัดเบาๆนะครับนี่ฮะถอดออกมาหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะก็จะมีกิ๊บล็อกเห็นไหมฮะแต่ละจุดก็จะมีกิ๊บล็อกก็ค่อยๆงัดออกมาคราวนี้ต่อไปก็ถอด2ฝั่งนี้ออกนะครับผมโดยการดึงจากข้างล่างขึ้นมานะฮะเนี่ยฮะดึงขึ้นมาทั้ง2ฝั่งนะครับผมโอเคต่อไปแล้วก็ดึงกรอบเฟรมตัวนี้ครับของหน้าเครื่องเล่นนะครับออกมาเลยนะครับเดี๋ยวขอปิดสวิตช์กุญแจก่อนนะครับก่อนการถอดปลั๊กทุกตัวนะครับแนะนำให้ปิดสวิตช์กุญแจก่อนนะครับหมดเลยนะครับผมนี่ครับกรอบเฟรมตัวนี้ดึงออกมาแล้วนะครับก็จะมีน็อตอยู่4ตัวนะครับนี่ฮะน็อตอยู่4จุดน็อตยึดเครื่องเล่นนะครับลองซูมเข้าไปดูครับน็อตตัวนี้ก็ระวังตกหน่อยนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างเล็กนะแล้วก็ค่อยๆขันออกมาแล้วก็หยิบน็อตออกมาก่อนที่คนมีคือผ้านะครับแนะนำหาผ้ามาลองพวกชุดคอนโซลนี่เนาะเพื่อไม่ให้เป็นรอยนะครับผมเสร็จแล้วเราก็เอาผ้ามาลองตรงนี้นะครับเพราะตรงนี้จะเป็นสีเปียโนแบล็คค่อนข้างเป็นรอยง่ายนะครับหน้าปัดแอร์ปลั๊กปลดล็อกคือตัวไหนนะครับสำหรับ Fortuner 2015 นะครับถึง 2019 นะ Fortuner กับ Levo นะครับตำแหน่งเดียวกันนะครับก็คือปลั๊กตัวนี้นะครับปลั๊ก28พินนะครับผมเราก็จะเสียบปลั๊ก28พินปลั๊กปลดล็อกที่เราดูกันเมื่อกี้ขั้นกลางนะครับก็ไม่ยากก็คือปลดแค่ตรงนี้ออกนะครับแล้วก็เสียบปลั๊กเสียบปลั๊กตัวนี้ขั้นกลางนะครับผมปลั๊กปลดล็อกที่เราได้มาเมื่อกี้นะครับเสียบขั้นกลางไว้ส่วนตรงนี้จะมีสายเหลือ2เส้นนะครับเป็นหัวตรงนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นจุดลงกาวนะครับแล้วก็ผมก็จะลงกาวกับตัวน็อตนี่เลยนะครับน็อตตัวถังได้เลยไม่ให้น็อตตัวถังดิน็อตตัวเครื่องเล่นนี่แหละเพราะว่าตัวเครื่องเล่นบอดี้เนี่ยมันจะเป็นกาวนะครับเป็นกาวในตัวอยู่แล้วนะแล้วก็เดี๋ยวมายึดตรงนี้ที่ตัวถังตรงนี้ก็เป็นกาวอีกทีหนึ่งก็คือเหมือนกันนะครับใช้กาวเหมือนกันก็คือเป็นการลงกาวในจุดนี้นะครับผมเนี่ยครับก็ลงกาวนะครับจุดตรงนี้ครับง่ายๆนะครับแล้วก็ตรงนี้เราก็จะพันเทปโฟมเหมือนเดิมนะครับกันเสียงเนาะส่วนช่อง AV in ตรงนี้นะครับถ้าเราไม่ถูกใช้งานแล้วก็พันเทปโฟมเก็บไว้นะครับส่วนถ้าใครอยากจะต่ออุปกรณ์อื่นเสริมเข้ามานะครับเช่น Wi-Fi Mirror Link นะครับหรือกล่อง DVD ต้อนก็ต่อ
สามารถต่อเข้าผ่านช่องตรงนี้ได้เลยนะครับทั้งภาพและเสียงเนาะก็จะมีมาให้ในชุดปลั๊กปลดล็อกอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับที่เราจะต้องทำนะครับนี่ฮะก็จะเป็นสวิตช์ตัวนี้นะครับรุ่นนี้นะครับ2015ถึง2019เนี่ยต้องใช้สวิตช์ปิดเปิดนะครับเพื่อเวลาเราใช้ Navigator ในตัวเครื่องนะครับเราต้องทำการเปิดสวิตช์นะครับให้หน้าคอนแทคมันต่อกันเนาะเพื่อให้ GPS เนี่ยทำงานได้เสถียรนะครับถ้าเราไม่เปิดเนี่ยมันจะทำงานไม่ได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูว่าสวิตช์คันนี้จะใส่ไว้ตรงไหนนะครับคันนี้ผมจะใส่ไว้ตรงข้างล่างตรงนี้นะเดี๋ยวให้ดูอีกทีนึงครับจะเป็นตำแหน่งช่องว่างไว้อยู่นะครับ1ช่องเนาะหรือว่าถ้าตรงนี้ของท่านใดไม่ว่างก็มาไว้ฝั่งนี้ได้นะครับฝั่งนี้ก็ว่างค่อนข้างเยอะนะเนี่ยฮะเดี๋ยวพาไปดูเนี่ยฝั่งใต้คอพวงมาลัยตรงนี้นะครับผมใต้ปุ่มสตาร์ทตรงนี้ฮะเนี่ยได้ทุกช่องเลยนะครับโอเคส่วนคันนี้นะครับผมจะไว้ตำแหน่งนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูก่อนเนาะเนี่ยฮะตรงนี้นะครับมีตำแหน่งว่างอยู่1ช่องเห็นไหมฮะก็ไม่ยากครับก็คือเอามือล้วงดันจากข้างหลังออกมานะครับไปเดี๋ยวเราไปลองล้วงดันออกมากันเนี่ยครับล้วงดันออกมาก็จะได้นี้ฮะจะมีล็อกข้างในนี่ให้นะ2จุดแล้วก็บีบเรามือดันตรงล็อกเนี่ยฮะ2อันตรงนี้เห็นไหมฮะนี่ฮะล็อกตรงนี้ดันบนล่างเลยฮะบีบออกมาแล้วก็ดันมาข้างหน้าก็เนี่ยฮะเห็นละแล้วก็เลื่อนร้อยสายออกมานะครับผมสายไว้ทางนี้พอแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวส่วนที่เหลือเนี่ยเราก็จะเก็บสายนะครับเก็บสายไว้ข้างบนนะครับสายนี้เราก็จะรัดหนวดกุ้งเก็บไว้นะครับเพื่อไม่ให้มันไปกระทบข้างในพลาสติกนะครับมันจะมีเสียงดังได้นะครับเพราะว่าเคยเจอมาแล้วว่าไอ้นี่ไปกระทบกับตัวตู้แอร์ข้างหลังหรือว่าในส่วนของเหล็กพลาสติกเนี่ยมันทำให้เกิดเสียงดังได้นะครับรัดหนวดกุ้งเสร็จโอเคในส่วนของเครื่องเล่นนะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับที่เราจะต้องต่อนะก็มีแค่ต่อปลั๊กไวตัวเดียวนะครับ1จุดแล้วก็จุดลงกลาง1จุดแล้วก็เดินสายมาที่สายสวิตช์ถ้าใครไม่ว่างก็เดินสายมาไว้ตรงนี้นะครับผมสวิตช์ที่ผมให้ดูเมื่อกี้เนาะใส่แล้วก็เสียบเข้าไปนะครับตรงๆนี่นะครับโอเคแล้วก็ยึดน็อตนะครับแล้วก็ประกอบคืนตามเดิมได้เลยนะครับผมโอเคนี่ประกอบเสร็จแล้วครับก็เหลืออีกอันหนึ่งครับก็คือใส่เสียบสวิตช์ตรงนี้นะครับสวิตช์ตรงนี้มันจะมี2เส้นเราไม่ต้องไปดูสีมันนะครับเราก็แค่จำว่าเอาเส้นในเส้นหนึ่งครับเสียบตรงกลางไว้ปุ๊บนะครับแล้วก็อีกฝั่งเนี่ยสามารถเสียบอันไหนก็ได้นะครับตอนนี้ผมเสียบไว้ข้างบนนี้แล้วกันเนาะไม่มีผิดถูกนะครับเราแค่ทำการเปิดปิดสวิตช์มันต่อไปเฉยแค่นี้นะครับผมแล้วก็เสียบเข้าไปนี่สวิตช์ก็พอดีช่องเลยโอเคครับเดี๋ยวผมจะพาไปลองนะครับว่าปลั๊กปลดล็อกจะใช้งานได้จริงไหมนะครับย้ำอีกทีนะครับปลั๊กปลดล็อกนะครับไม่สามารถทำให้ดูภาพจากมือถือขึ้นมาหน้าจอได้นะครับปลั๊กปลดล็อกเนี่ยก็คือว่าจะทำการปลดล็อกภาพนะครับของหน้าจอรถเราเนี่ยไม่ว่าจะเล่นจากแหล่งใดๆก็ตามนะครับให้ดูได้ขนาดรถวิ่งเท่านั้นนะครับเช่นใส่ซีดีเข้าไปนะครับสายผ่าน USB นะครับ USB วิดีโอนะครับก็เปิดคู่มือดูนะครับมีไฟล์ที่รองรับอยู่ว่าเราใช้ไฟล์ไหนต้องทำยังไงถึงเครื่องเล่นจะอ่านไฟล์วิดีโอได้ก็มีคู่มือของตัวรถนะครับมีไว้อยู่นะครับลองเปิดอ่านกันดูเนาะเดี๋ยววันนี้ผมจะลองแผ่นซีดีให้ดูนะครับแผ่นดิสจิ้มภาพขึ้นมาถ้าเราไม่ได้ปลดล็อกเนี่ยเวลาเราขับรถไปเนี่ยภาพจะตัดนะครับจะได้ยินเฉพาะเสียงอย่างเดียวเนาะโอเคตอนนี้
ผมลองวิ่งดูใส่เกียร์ปลดเบรกมือลงแล้วตอนนี้รถวิ่งอยู่ครับมีความเร็วเนาะภาพหน้าจอก็ไม่ถูกปลดออกไปนะครับผมก็คือสามารถดูได้นะขนาดรถวิ่งนะครับแต่ว่าพอควรแนะนำนะครับให้สำหรับคนนั่งข้างหรือคนนั่งข้างหลังเนี่ยดูก็พอแล้วนะครับผมคนขับก็ค่อนข้างจะอันตรายหน่อยนะถ้าเรามาเหลียวมองดูภาพอะไรอย่างเงี้ยนี่ครับก็ใช้งานได้ปกตินะครับขั้นตอนการทำก็ง่ายๆเลยครับแบบที่ผมทำไปข้างต้นเนาะแล้วจะมีอีกหนึ่งคำถามครับว่าสวิตช์นี้ไปทำอะไรใช่ไหมเมื่อกี้ผมบอกไปข้างต้นแล้วสวิตช์ใช้สำหรับ GPS นะครับเดี๋ยวเราจะลองกด GPS ดูนะครับว่าถ้าเราไม่ทำการต่อสวิตช์เข้าไปเนี่ย GPS จะทำงานได้ไหมนะครับนี่นะครับอันนี้ผมไม่ได้ทำงานสวิตช์ก็คือว่าเราตัดหน้าคอนแทคสวิตช์ออกก่อนนะครับเพื่อเราจะลองดูว่าถ้าเราไม่เปิดสวิตช์เนี่ย GPS มันจะใช้งานไม่ได้นะครับนี่ฮะนี่ผมตำแหน่งเดิมเลยไม่ได้ให้กดอะไรเพิ่มนะครับสวิตช์ไอตัว GPS มันจะนำทางไม่ได้ตัวตรงนี้ไหมครับมันจะไม่ไปต่อมันจะอยู่ที่เดิมนี่ครับเดี๋ยวผมจะต่อสวิตช์ขึ้นมานะครับผมในการกดตรงนี้นะครับเนี่ยผมก็กดลงปุ๊บกดลงแล้วเดี๋ยว GPS ตัวรถเนี่ยมันก็จะวิ่งตามนะครับมันก็จะใช้งานได้ปกติเนี่ยเห็นไหมครับเมื่อกี้มันนิ่งๆไปเลยมันจะไม่ขยับนี่ก็จะประมาณนี้นะครับทุกอย่างทำงานได้เหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าเราจะดูกลับมาดูวิดีโอเนี่ยมันจะดูไม่ได้เห็นไหมฮะมันจะบอกว่าเราห้ามดูนะครับแล้วก็ออกสวิตช์มาอีกฝั่งนึงก็จะดูภาพได้ปกตินะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าท่านใดชื่นชอบนะครับก็ช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางร้านทีออโต้ช็อปด้วยนะครับย้ำกันอีกทีนะครับรุ่นที่ใช้ได้นะจะเป็น Revo กับ Fortuner นะครับปี 2015 นะครับถึง 2019 เท่านั้นนะครับเกินกว่านี้ใช้ไม่ได้แล้วนะครับเกินกว่านี้ผมมีคลิปก่อนหน้านี้ละ2 คลิปนะครับลองไปดูกันได้โอเคถ้าท่านใดชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับหรือกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับถ้ามีงาน DIY เพิ่มเข้ามาเนี่ยเด้งขึ้นมาเนี่ยเราก็จะได้รู้เลยครับว่าวันนี้เอา DIY อะไรมาฝากครับหรือว่าอยากให้ DIY อะไรนะครับก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับผมโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ